ก็ต่อหลังคาตรงนี้มา120 เซนแล้วก็ทำรางน้ำฝนตรงนี้นะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูการต่อหลังคาโรงเรือนนะครับผมก็จะมาต่อจากตรงนี้มาตรงนี้นิดนึงนะครับประมาณ1.20 นะครับเพื่อจะมาต่อกับโรงเรือนฝั่งนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้มันคือโรงเรือนคนละโรงกันนะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยมันโล่งๆมันว่างเวลาฝนตกมาน้ำก็จะไหลลงตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะแฉะนะครับทีนี้ผมจะปรับตรงนี้ให้เป็นชั้นวางแคคตัสอีก2ชั้นตรงนี้นะครับผมก็เลยต้องต่อหลังคานะครับก็ต่อหลังคาตรงนี้มา120 เซนแล้วก็ทำรางน้ำฝนตรงนี้นะครับเรามาดูวิธีการต่อหลังคาก่อนนะครับวิธีการต่อหลังคาจั่วตรงนี้มาตรงนี้นะครับก็เริ่มแรกผมก็จะใช้ไม้ไผ่ตัวหนึ่งมาติดตรงนี้ก่อนนะครับติดตรงนี้ยาวไปทางนู้นเลยนะครับพอตัวนี้ได้ปุ๊บผมก็ขึ้นตัวจันทานนะครับขึ้นตัวจันทานมาตรงนี้ขึ้นจันทานมาตรงนี้นี่นะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับตัวนี้ไม้ไผ่ตัวนี้นะครับมายึดตรงนี้นะครับตรงนี้ผมก็จะยึดด้วยใช้ลวดมัดยึดไว้ก่อนแล้วก็ยิงสกรูยึดกับตัวเสาตัวนี้ให้มันแน่นนะครับแล้วตรงนี้มันก็จะยึดขึ้นมาบนนี้นะครับพอมันมาตรงนี้ปั๊บผมก็เสริมตัวนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเสริมตัวนี้แล้วก็ยิงสกรูยึดกับบนนี้แล้วก็ยิงนี่นะครับผมก็ใช้สกรูยึดตรงนี้เข้าไปทะลุกับตัวนี้นะครับเพื่อจะยึดให้ตรงนี้น้ำหนักมันมาลงที่เสาต้นนี้นะครับสกรูที่ใช้ตัวนี้นะครับยาวอยู่ที่3 นิ้วนะครับยิงทะลุไปเลยนะครับเกือบครึ่งถึงครึ่งหนึ่งของไม้ไผ่ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วฝั่งนี้ผมก็ยึดตัวนี้นะโดยใช้สกรูยิงจากฝั่งนี้มายึดกับตัวนี้แล้วก็พาดขึ้นมายึดบนนี้อีกทีนึงนะครับเพื่อให้น้ำหนักมันจะได้ถ่ายลงเสาต้นนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็ถ่ายลงมาเสาของหลังคาของโรงเรือนฝั่งนี้ได้นะครับทุกท่านจะเห็นว่าน้ำหนักถ่ายลงมาตรงนี้แล้วก็ถ่ายลงมาตรงนี้นะครับมันจะทำให้มันแน่นขึ้นเยอะนะครับหลังจากที่ผมยึดตัวนี้มาโรงเรือนฝั่งนี้ยึดตัวนี้มาฝั่งนี้เสร็จนะครับผมก็ทำการยึดไม้ไผ่อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับผมเอาผ้ามัดไว้นะครับตัวนี้นะครับไม้ไผ่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะผมก็ยึดตัวนี้แล้วตัวนี้คือตัวอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือตัวที่ยึดกับตัวมาทางนี้ส่วนตัวนี้ผมยึดเพื่อจะเอาไว้ยึดกับพลาสติกคลุมโรงเรือนตัวนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็ยึดตัวบนนี้ได้นะครับอันนี้คือด้านบนนะด้านบนนะครับผมก็ยึดตัวนี้เพื่อจะเอาพลาสติกคลุมโรงเรือนมาม้วนยึดกับตรงนี้นะครับเราก็มาดูจากด้านข้างนะครับผมยึดตัวนี้แล้วก็ยึดตัวนี้ด้านข้างเนี่ยผมก็ยึดไม้ไผ่ตัวนี้กับตัวไม้ไผ่ตัวนี้นะครับใช้สกรูยิงเลยนะครับสกรูที่ยิงก็เป็นสกรูแบบนี้นะครับ3 นิ้วนะครับ2 นิ้วครึ่งก็ได้นะครับเนี่ยยิงให้ยึดเลยหลังจากยึดได้โครงเสร็จนะครับผมก็ทำการเอาผ้ามามัดนะครับมามัดตรงมุมนี้นะครับเป็นเศษผ้าเนี่ยลักษณะของมุมไม้ไผ่จะเป็นแบบนี้นะครับเราต้องเอาผ้ามาพันไม่งั้นถ้าเวลาลมมาลมสะบัดลมจะตีผ้าพลาสติกแบบนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะขาดได้นะครับก็เลยต้องใช้เศษผ้าเนี่ยมามัดตรงนี้แล้วก็เอาลวดมัดไว้อย่างนี้นะครับเวลามันเสียดสีมันจะได้ไม่ขาดนะครับก็หลังจากนั้นก็เอาผ้าคลุมนะครับคลุมเข้าไปเลยนะครับคลุมขึ้นไปปุ๊บทางด้านนี้นะครับผมก็ยิงสกรูยึดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยผมก็ยิงสกรูยึดนะครับโดยผมจะใช้พวกเศษท่อ PE แบบนี้นะครับนี่นะครับผมก็ใช้เศษท่อ PE นะครับมาตัดสั้นๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดตรงกลางให้มันอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็เอามาพาดใส่นี่นะครับเห็นไหมผมก็เอามาพาดใส่ตรงนี้แล้วก็ยิงสกรูยึดนะครับยึดตรงนี้นะครับแล้วก็ยึดไปเรื่อยๆประมาณทุก80 เซนนะครับไปทางโน้นเลยนะครับสกรูที่ยึดท่อ PE นะจะเป็นสกรูแบบนี้นะครับสั้นๆแค่นี้นะครับเป็นสกรูแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านที่เป็นชายคาด้านนี้นะนี่ด้านชายคาด้านนี้ผมก็ยึดตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นนะครับทุกๆประมาณ80 เซนนะครับไปจนถึงตรงสุดตรงโน้นเลยนะครับก็หลังจากที่เอาผ้าพลาสติกคลุมโรงเรือนมาคลุมเสร็จก็ยึด
ยึดจนมันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับเอาท่อ PE มาหมุนแล้วก็ยิงสกรูยึดนะครับนี่นะครับเนี่ยให้ผ้าคลุมพลาสติกเนี่ยมันจะได้มาคลุมตรงนี้อยู่ตรงนี้แบบนี้นะครับเวลาลมมาลมตีมันจะได้ไม่หลุดออกนะครับตั้งทางผมก็ยึดตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับมันก็จะหนาแน่นขึ้นนะครับหลังจากที่ผมทำโครงหลังคาที่ต่อมาตรงนี้เสร็จนะครับผมก็มาทำรางน้ำฝนนะครับระหว่างโรงเรือนโรงนี้กับโรงนี้นะครับก็ทำรางน้ำฝนผมก็อาศัยท่อ PE เก่านะครับนี่นะครับเป็นท่อ PE เก่าผมก็มาตัดนะครับผมก็มาตัดนะครับตัดตรงนี้กะประมาณให้มันพอดีกับตรงนี้นะครับตัดเสร็จผมก็มายิงยึดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้หักงอช่วงนี้ประมาณ20เซนนะครับหักงอตรงนี้นะครับทุกๆช่วงเนี่ย20เซนหมดเลยนะครับก็หักงอแล้วด้านนี้ก็ยิงมาด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ใช้สกรูยิงเนี่ยใช้สกรูแบบนี้นะครับยิงยึดมันเข้าไปนะครับตัวนี้ก็ยึดไว้นะครับยึดไว้นะครับตัวนั้นก็ยึดไว้นะครับก็ยึดตัวต่อไปจนถึงสุดตรงโน้นเลยนะครับเราก็จะได้ฐานที่จะวางรางน้ำฝนนะครับเสร็จแล้วทีนี้ผมก็ตัดไม้ไผ่นะครับตัดไม้ไผ่เป็นซี่ๆมาวางตรงนี้สาเหตุที่ผมมาวางตรงนี้นะครับบางทีถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำมันอาจจะไหลมาเยอะมากนะครับก็เลยต้องทำฐานตรงนี้ให้มันแข็งแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าผมจะใช้แผ่นพลาสติกคลุมโรงเรือนเนี่ยมาทำรางนะครับถ้าใครที่มีงบก็ซื้อแผ่นสังกะสีรางน้ำเลยจะดีกว่านะครับมันก็จะมีอายุการใช้งานมากขึ้นนะครับเป็น10 ปีนะครับแต่อันนี้ผมก็ใช้ผ้ายางที่เหลือๆนะครับแล้วผมก็ตัดให้พอดีกับรางน้ำฝนตรงนี้อ้อมมาตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วผมก็ใช้สายยางนะครับนี่นะครับผมก็เอาสายยางมาตัดเป็นชิ้นแล้วก็ใช้สกรูสั้นแบบนี้นะครับยิงทะลุตัวสายยางเข้าไปที่แผ่นพลาสติกแล้วก็เข้าไปที่ตัวโครงไม้ไผ่ตรงข้างในนี่นะครับตรงนี้เป็นโครงไม้ไผ่นะครับเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้เป็นโครงไม้ไผ่นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะกลายเป็นรางน้ำฝนนะครับก็จะได้เป็นรางน้ำฝนแบบนี้ไปทางโน้นนะครับผมทดลองแล้วตอนผมดูแล้วนะครับตอนฝนตกมาก็นี่นะครับผมถ่ายคลิปให้ดูนะก็น้ำก็จะไหลไปจนลงไปทางโน้นเลยนะครับผมก็จะให้ทุกท่านดูนะครับดูห่างๆใกล้ๆอย่างนี้นะครับจะเห็นว่ารางน้ำฝนก็จะอยู่ตรงนี้ไหลไปทางโน้นนะครับตรงนี้ก็เป็นจั่วเป็นชายคาของโรงเรือนฝั่งนี้นะครับเนี่ยก็จะมาตรงนี้ส่วนโรงเรือนเก่าฝั่งนี้มันก็จะมาตรงนี้น้ำก็จะไหลตรงนี้แล้วก็ไหลออกไปทางโน้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นวิธีการของผมส่วนตัวนะครับก็สามารถทำเป็นใช้คาลงมาแล้วก็ทำรางน้ำฝนแบบนี้นะครับประยุกต์ใช้ได้นะครับพลาสติกที่เป็นรางเนี่ยก็อายุอย่างน้อยก็สัก3 ปีได้นะครับ 3-5 ปีเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมก็พาทุกท่านมาดูหลังคาที่ผมต่อเติมด้วยไม้ไผ่โรงเรือนนะครับแล้วก็รางน้ำฝนนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสามารถเอาไปปรับใช้ประยุกต์เพื่อจะทำโรงเรือนหรือว่าทำหลังคาที่มีรางน้ำฝนมาเชื่อมกันแบบนี้ได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ